ไม่แย้แต่เสียงรบกวนดังมากเย่มันไม่มีแล้วไม่มีแล้วว่าน้องใครไม่อยากคุยตอนนี้หนูกำลังแคสลืมให้กินยาเดี๋ยวเจมกินยาเบ้เดี๋ยวเจมกินยาตอนนี้ก็ยังอยู่ในห้องนอนเมื่อเช้าแม่กินเมื่อเช้าเจมกินยายังวะเหมือนกินแล้วเนาะคุยเรียบร้อยแล้วคุยกันแบบเมามันมากเมามันอย่าเหยียบฉันสิอย่าเหยียบก็ปึ๊บข้ามมาทำไมข้ามมาเลิกกินปึ๊บขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้ตอนนี้ก็ทำการนอนก่อนคุยกันยาวนานเหลือเกินแอปเปิ้ลอร่อยดูสิกระจกโอ้ my god โอ้ my goodness เลยต้อง goodness โอ้ my goodness มาถูกแล้วยัดมองให้ยังไม่ได้กระจกอีกเนี่ยจะติดบ้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวนอนก่อนตุ๊กปนอนมันติดหัวแล้วก็นอนอย่างแฮปปี้เหมือนเดิมทุกคนคงได้ยินนะโอเคคงได้ยินมั้งต้องมั้งด้วยเหรอปึ๊บเอาไม้นี้ดีกว่าไม้มั่วๆแปะได้แล้วคิดว่าต้องยืดมาอีกด้านขั้นหนึ่งปึ๊บเอาแค่อันเดียวพอใช้แค่2 อันกดถูกแล้วเนี่ยแปะน่าจะแปะทั้ง2 ครั้งเอาแบบนี้เลยได้ไหมอันนี้รู้สึกกระรบกวนยังไงก็ไม่รู้แปะนี่คือการสร้างว่าที่ยังไงอะแบบว่ามั่วที่สุดที่เคยทำมาอันนี้ห้ามสิอันนี้ไม่ต้องมีต้องมีปึ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บแบบนี้เป็นได้หรือวะมันจะยุ่งยากขนาดไหนเนี่ยโอ้พระเจ้ามันจะยุ่งยากขนาดไหนไม้อะไรดีนะประตูที่เราไม่เคยใช้คือประตูไม้ไหนวะไม้ไหนวะอีไม้เนี้ยมันหมดแล้วไม่อยากไปตัดว่าจะใช้ประตูไหนโนเลยจะได้ยินเสียงหมากัดกันหมาเราเองอยู่บนกันที่นอนดูกันอย่างเป็นความสุขเหรอตัดหมดอย่างเลิกหมดแล้วมั้งมันจะมาสำรวจกันนี่อยากได้ต้นนี้ในนี่อยากได้คือเอาไม้นี้ไปเลี้ยงใช่ปะเอาหัวเด็ดปึ๊บขอตัวต้นหน่อยนะขอแค่ดิบเดียวก็พอจึงกลายเป็นต้นเลยขอหมดเลยกันหมดเยอะแฮะแค่นี้พอมั้งวันนั้นขอด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้เอาไปแปะขอด้วยนะครับต้นไหนมีอันนี้ก็ขอนะครับมันสูงเกินไปอ่ะช่างแม่งเลย
ตึ๊ดตึ๊ดไปลุยเธอรู้สึกบ้านเป็นยังไงอยากดูมุมสูงยังไงก็ไม่รู้มันอยากดูแม่เงียบหน่อยเดี๋ยวตอนนี้เกิดอาการดังแรงคืออะไรไม่รู้อาจจะประตูนี้จะสวยอะไรแปะมันก็สวยนะไปเถอะประตูที่ไม่เคยใช้เดินถอยหลังทำไมอ่ะนี่ต้องปลูกต้นนี้ปลูกอันนี้ปลูกปึ๊บเอาทำไมใช้ขวานพิฆาตปึ๊บงงจ้ะหนูงงวางไปเถอะวางไปเถอะแปะอันแปะได้ปะแปะปึ๊บแล้วก็ต้นขามันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ตัดไปเถอะปึ๊บได้ยังได้16 อันครับ2 อันได้32อ่ะแปะสิโอ้โหเสียดายจริงวันนี้เสียงดังกว่าอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้อยู่ในห้องนอนไงล่ะนอนแบบแผ่ชิวๆเลยจะนอนแล้วก็เพิ่งมาแคสคืออะไรไม่รู้คือหมามั้งหมาเสียงดังกัดโกงกันต้องพยายามตะโกนเสียงให้มากที่สุดอันท้ายเต็มพอดีเลยอันสุดท้ายทำอะไรดีอันสุดท้ายจะทำอะไรดีนึกอยากได้ถาวรต้นนี้ก็เอาสิเดี๋ยวเราจะปลอมแปลงแปะ มีการปลอมแปลงสมมติเป็นคนแบบเข้ามาปุ๊บเฮ้ยมันต้นนั้นนี่ว่ะเร็วรีบเอาทำไมกันมันกลายเป็นกระจกล่ะไม่หัวไม่1 2 1โอ้ยใกล้โตแล้วมันใกล้โตแล้วแต่ตอนนี้ฉันหิวมากมีอะไรกินไหมเอาไฟออกมาเปลี่ยนเป็นไก่ปึ๊บโอเคตึ๊บเราเจอสำเนียงใต้ไปแล้วโอ้โหตอนนี้พ่อแม่เป็นสำเนียงใต้เป็นคนใต้แต่เราเป็นคนกลางดีเบื่อแต่ตอนนี้เกิดการเสียงดังเราจะทำการตกแต่งบ้านนั่นเองตกแต่งบ้านด้วยดอกไม้ที่เราเก็บมาเพื่ออะไรไม่รู้ดอกไม้กะลำบานูเอาแปะไว้ตรงนี้
ได้แล้วสวยไหมเดี๋ยวเพื่อความสวยนะอะไรนะขวานจ๋าขวานเก่าๆอันหนึ่งใช้ดินให้เป็นประโยชน์วิธีการใช้ดินให้เป็นประโยชน์2 อันพอติดแปะแล้วเอาดอกไม้ซึ่งเราจะต่อตัวขึ้นไปยังไงดีปึ๊บโอเคใช้ให้เป็นประโยชน์โอ้โหนี่คือบ้านอะไรเนี่ยบ้านที่ดีมากบ้านก็สวยอ่ะมันจะสวยตรงเพื่อนตรงเอาออกมันไม่ลอยฟ้ามันอยากให้ลอยฟ้าอยากให้ลอยฟ้าเดี๋ยวนอนไหนเลือกเอานอนข้างนอนกลางนอนกลางขยับไปปึ๊บไม่ได้มันไม่ได้ไปกินนอนลูกเลยชอบความเป็นส่วนตัวนี่ไม่ได้ทำไมโอ้โหเริ่มการโตแล้วกี่นาทีเอา11 นาทีก็บายบายเลย